สิ่งที่ต้องเผชิญในแต่ละวันของกองโจรค้ายาสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องลอมคอมมานโดสกันอีกแล้วนะคะวันนี้รถขอมาต่อจากคลิปที่แล้วที่พาไปรู้จักหน่วยตำรวจที่เก่งสุดยอดในบราซิลกับรถหุ้มเกราะคู่ใจวันนี้จึงมาเปิดบทสัมภาษณ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วย BOPE ในช่วงเวลาที่เขาสู้รบกับกองโจรค้ายาในสลัมเมืองริโอเดจาเนโรว่าเขาทำอะไรบ้างและต้องเจอกับอะไรบ้างค่ะซึ่งบอกตรงๆนะคะหากใครนะคะได้ฟังเนี่ยเชื่อว่าจะได้รับสาระไปไม่มากก็น้อยในสิ่งที่เราอาจจะไม่รู้เลยค่ะและก่อนที่จะเข้าเรื่องก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเอดูอาราโดกาปิลูอิสมูเรโยเขาคือสมาชิกของ MDE หรือตำรวจสเปนตั้งแต่ปี 1999 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งจ่าเวรในหน่วยรักษาความปลอดภัยพลเมืองซึ่งตลอดอาชีพตำรวจของเขาได้รับมอบหมายให้ไปประจำการอยู่ที่พื้นที่ประจำการระดับภูมิภาคเป็นเวลาหลายปีที่รู้จักกันดีในชื่ออาโรของอาร์เจนตินาค่ะหน่วยนี้นะคะเชี่ยวชาญในด้านการบุกรุกบ้านและการปฏิบัติการค้นหาพิเศษการควบคุมการก่อการร้ายการย้ายนักโทษอันตรายปฏิบัติการที่มีความซับซ้อนหลากหลายการควบคุมฝูงชนและปฏิบัติการอื่นๆค่ะนอกเหนือจากทั้งหมดเนี่ยเขายังเป็นสมาชิกของกองทัพอากาศและกองทัพอวกาศในฐานะทหารสำรองโดยสมัครใจตั้งแต่ปี 2007 โดยได้รับมอบหมายให้เข้าประจำการในฝูงบินสนับสนุนการปรับใช้ทางอากาศหรือที่เรียกกันว่าหน่วย EADA ซึ่งเป็นหน่วยทหารร่วมที่มีความเชี่ยวชาญสูงและมีความคล่องตัวสูงโดยมีหน้าที่ในการปกป้องกองกำลังการสนับสนุนขนส่งทางอากาศทางทหารความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศระยะประชิด SHORAD ตลอดจนศักยภาพอื่นๆเช่นอุปกรณ์ป้องกันบนเครื่องบินและการเตรียมการสำหรับทิ้งสิ่งของลงสู่เป้าหมายค่ะนอกเหนือจากที่กล่าวมาทั้งหมดแล้วเนี่ยเขายังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้กำลังจากมหาวิทยาลัยฮูเอวาฝ่ายรักษาความปลอดภัยส่วนตัวจากมหาวิทยาลัยโรวิล่าไอวิรากิลิผู้ฝึกอบรมด้านความปลอดภัยสาธารณะและส่วนตัวเป็นประธานสมาคมสนับสนุนความปลอดภัยและการป้องกันประเทศ ASAD และเป็นผู้เขียนหนังสือเรื่อง Asenia in the BOPE เข้าสู่บทสัมภาษณ์ค่ะซึ่งโรจะขอเป็นตัวแทนในการเล่าอย่างแรกเลยปัจจุบันคุณมีเป้าหมายจะทำอะไรบ้างในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงส่วนตัวหลายอย่างเลยทำให้เราเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนแผนทั้งหมดสำหรับปี 2024 ที่ผ่านมาเรามีโครงการตำรวจหลายโครงการซึ่งเราจะรวมเข้าด้วยกันตลอดทั้งปีเพื่อให้สามารถคาดการณ์โครงการเหล่านี้ในปี 2024 และปี 2025 ได้ในระดับนานาชาติเนี่ยเรากำลังทำงานร่วมกับหน่วยรบพิเศษสวาทของเม็กซิโกซึ่งเป็นศูนย์แลกเปลี่ยนผู้ปฏิบัติการทางยุทธวิธีระดับนานาชาติเพื่อแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ระหว่างหน่วยต่างๆที่เข้าร่วมในระดับชาติเรากำลังวางแผนหลักสูตรส่วนตัวกับสมาชิกจากกองกำลังตำรวจโบเรโตของบราซิลและกองกำลังพิเศษของบราซิลหลักสูตรนี้จะเปิดรับสมัครสมาชิกจาก FCSE หรือกระทรวงกลาโหมของกองทัพบราซิล FAS หรือกองทัพบกและหน่วยรักษาความปลอดภัยส่วนตัวนอกจากนี้ในระดับชาติเนี่ยเราร่วมมือกับเพื่อนๆ Double Action Associationพัฒนาหลักสูตร CQB และพัฒนาทักษะในพื้นที่จำกัดสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจรักษาความปลอดภัยของพลเมืองหรือเจ้าหน้าที่สายตรวจโดยมีเนื้อหาบางส่วนนำมาจากประสบการณ์ที่ BOPE ได้แถลงการอย่างเป็นทางการของตำรวจรัฐในเมืองริโอเดจาเนโรและกองกำลังพิเศษและหลังจากที่คุณใช้เวลาอยู่ที่ BOPE และได้ออกมาแล้วคุณได้ติดต่อกับสมาชิกของหน่วยในบราซิลอีกหรือไม่คะแน่นอนเราได้พบกันอีกครั้งและยังได้สร้างมิตรภาพอันแท้จริงกับนักรบผู้ยิ่งใหญ่เหล่านี้ด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายคนอาจไม่รู้แต่เจ้าหน้าที่ระดับสูงจากกรมตำรวจริโอเดจาเนโรหรือ BOPE มาเยือนประเทศของเราและให้การสอนและการฝึกอบรมแก่ FCSE หรือเลขาธิการกรมตำรวจและ FAS หรือกองทัพในหลักสูตรบางหลักสูตรที่พัฒนาโดยสมาคม ASAD ของเรา
ฉันจำได้ว่าในตอนนั้นที่เราอยู่กับรองผู้บัญชาการ BOPE หรือพันตรีรูเซียโนกำลังไปเยือนเมืองบาร์เซโลนาไม่กี่วันก่อนที่จะมีการโจมตีพื้นที่ 17A พันเอกเรเน่อดีตผู้บัญชาการ BOPE ได้อุ้มลูกชายของฉันไว้ในอ้อมแขนขณะที่เรากำลังพูดคุยเกี่ยวกับการเยี่ยมเยียนโดยตำรวจและก่อนหน้านี้ก็มีพันโทนูเนสอดีตผู้บัญชาการ BOPE ซึ่งปัจจุบันเขาเป็นปลัดกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของริโอเดจาเนโรได้ไปเยี่ยมเมืองตาลาโกนาและบาร์เซโลนาพร้อมกับภรรยาและลูกๆและเพื่อนร่วมงานกีฬาและครอบครัวของฉันทั้งหมดและรับประทานอาหารค่ำกับพวกเขาความทรงจำมากมายเกี่ยวกับคนเหล่านี้และความสนุกมากมายกับคนอื่นๆและเพื่อนๆเช่นร้อยโทอุอิดิเน่พันเอกอเมนดูล่าครูฝึกโซอาเรสและเจ้าหน้าที่เช่นจ่าสิบเอกเฮกเตอร์จ่าสิบเอกมาโคสซึ่งพวกเขาเหล่านั้นอยู่ในจิตวิญญาณนักรบของฉันเสมอมาคุณคิดว่ามันทำให้เกิดความอิจฉาริษยาบ้างหรือไม่ที่คุณได้รับเลือกให้รับประสบการณ์นั้นท่ามกลางเพื่อนร่วมงานบางคนในหน่วยที่ไม่มีใครได้รับแน่นอนว่ามีการอิจฉาอยู่มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะใครก็ตามที่ทำอะไรบางอย่างที่แตกต่างจากบรรทัดฐานการบรรลุเป้าหมายบางอย่างหรือยอมรับความท้าทายหรือโครงการบางอย่างหรือเพียงแค่มีนิสัยที่โดดเด่นกว่าคนอื่นโดยปกติก็จะถูกตรึงกางเขนในประเภทนี้ความอิจฉาริษยาบางครั้งก็แสดงอย่างชัดเจนกว่าครั้งอื่นๆด้วยความอิจฉาอารมณ์ฉุนเฉียวและความประสงค์ร้ายแต่ฉันคิดว่าเราไม่ควรใส่ใจกับสิ่งเหล่านี้มากนักสำหรับฉันสิ่งที่มีน้ำหนักมากกว่าคือความรู้สึกเป็นเกียรติและความภูมิใจและจะรู้สึกต่อไปพร้อมๆกับเพื่อนร่วมงานชาวสเปนคนอื่นๆเมื่อได้ทำให้ความฝันเป็นจริงและได้พบปะและฝึกซ้อมกับกลุ่มคนชุดดำพวกคาเวียกับ BOPE แห่งเมืองริโอเดจาเนโรฉันพูดได้เพียงว่าฉันรู้สึกขอบคุณพระเจ้าและชีวิตอย่างมากสำหรับโอกาสที่ได้เติมเต็มความฝันที่ฉันตั้งใจไว้เป็นเวลาหลายปีและสามารถแบ่งปันความฝันนี้กับพี่น้องคนอื่นๆได้คุณมีโครงการอื่นๆในใจที่จะทำให้คุณกลับไปอยู่ในพื้นที่นั้นอีกครั้งในระยะยาวหรือระยะสั้นอีกไหมจริงๆแล้วคงไม่ใช่กับ BOPE อย่างแน่นอนแต่กับหน่วยงานอื่นๆอาจจะใช่เนื่องจากมีโครงการสำหรับบราซิลอาร์เจนตินาปารากวัยและเม็กซิโกแม้ว่าโครงการเหล่านี้จะขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆมากกว่าความต้องการของเราเองก็ตามตัวอย่างเช่นโครงการที่สำคัญมากสำหรับบราซิลในปี 2020 ถูกทำลายล้างอย่างสิ้นเชิงจากการระบาดของโควิดและไม่สามารถเริ่มดำเนินการใหม่ได้ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาการเป็น BOPE หมายความว่ายังไงตัวอักษรย่อเหล่านี้มีความหมายอย่างไรต่อสมาชิกในหน่วยสำหรับผู้ที่เคยผ่านประสบการณ์มาแล้วคุณคิดว่าเป็นความภาคภูมิใจหรือเป็นการเผชิญหน้ากับความตายในเวลาเดียวกันไหมการเป็น BOPE บ่งบอกว่ามีอยู่และไม่ปรากฏตัวกล่าวก็คือใครก็ตามที่เป็นส่วนหนึ่งของ BOPE จะอยู่หรือตายไปโดยรู้สึกถึงวิญญาณของกองพันสัมผัสได้ถึงการเป็นส่วนหนึ่งของพาราดรภาพที่พิเศษและสั่นไหวด้วยความคิดเหมือนมีมีดปักอยู่ที่กะโหลกศีรษะหน่วยนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศและเกียรติยศสำหรับกองกำลังตำรวจส่วนที่เหลือและประชาชนในเมืองริโอเดจาเนโรซึ่งเป็นหน่วยที่ได้รับการมองว่าเป็นกองพันที่ไม่มีจุดด่างพร้อยในการทุจริตหรือการกระทำที่คล้ายคลึงกันเป็นหน่วยที่มีศักดิ์ศรีในด้านความสามารถในการรบในเขตเมืองโดยได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติและเป็นหน่วยที่มีประวัติการให้บริการที่ไร้ที่ติต่อสังคมในเมืองริโอเดจาเนโรเจ้าหน้าที่ BOPE รู้ว่าตนเองเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มทหารที่ไม่เหมือนใครกลุ่มเล็กๆของเจ้าหน้าที่ตำรวจนักรบที่สามารถเอาชีวิตใครก็ได้ต่อหน้าพวกเขาและในขณะเดียวกันก็มอบชีวิตนั้นให้กับสหายร่วมรบของพวกเขาชุมชนนักสู้ที่ได้สัมผัสกับประสบการณ์เป็นปุโรหิตแห่งอาวุธพวกเขารู้ว่าตนเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องจักรสงครามที่อันตรายที่สุดเครื่องหนึ่งในโลกของตำรวจและพวกเขารู้ดีว่าการกระทำของพวกเขาในสลัมนั้นคล้ายกับการสู้รบในสภาพแวดล้อมทางทหารมากกว่าการกระทำของหน่วยแทรกแซงของตำรวจความรู้สึกของเจ้าหน้าที่ตำรวจเหล่านี้คือความภาคภูมิใจอย่างสุดซึ้งและจุดสำคัญในการทุ่มเทของพวกเขาคือความภาคภูมิใจในการเผชิญหน้ากับความตายของพวกเขาเป็นนักรบที่ฆ่าคนแต่ก็เต็มใจที่จะตายด้วยกันค่าภารกิจของพวกเขามีความสำคัญต่อพวกเขามากกว่าชีวิตของพวกเขาและสัญลักษณ์ของ BOPE เองก็เป็นตัวอย่างของสิ่งนี้มีดซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ปรับอยู่ในกะโหลกศีรษะสัญลักษณ์แห่งความตาย
สัญลักษณ์นี้มี2ความหมายที่แตกต่างกันความหมายหนึ่งคือมีดในกะโหลกศีรษะแทนนักสู้ BOPE ที่เป็นอาวุธแห่งความตายและการทำลายล้างต่อศัตรูส่วนอีกความหมายหนึ่งแสดงถึงชัยชนะของชีวิตเหนือความตายชัยชนะของนักรบ BOPE เหนือความตายที่คอยตามหลอกล้อนพวกเขาอยู่ตลอดเวลา BOPE เป็นองค์กรที่ไม่ทุจริตและเป็นที่เกรงกลัวในบราซิลหรือไม่คะคำตอบของฉันเกี่ยวกับเรื่องที่พวกเขาไม่ทุจริตก็คือใช่การทุจริตเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้ในหน่วยของเราและไม่มีบุคคลที่ทุจริตเพราะพวกเขาเหล่านั้นจะไม่ได้เข้าไปอยู่ในกองพันแต่ถ้ามันไม่เป็นไปแบบนั้นพวกเขาก็จะหาวิธีจัดการเรื่องนั้นเองฉันได้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ BOPE ซื่อสัตย์และรักษาคำพูดอย่างแท้จริงถึงขนาดที่พวกเขายังมีปัญหากับการรับของขวัญจากสหายร่วมรบชาวสเปนหลายคนที่นำมาในบราซิลเพื่อแสดงความขอบคุณที่ได้รับการต้อนรับเข้าสู่กองพันและถามว่าหน่วยนี้น่ากลัวในบราซิลไหมคำตอบก็คือใช่เข้าใจง่ายๆเลยคือ BOPE เป็นหน่วยรบพิเศษที่มีความสามารถของมนุษย์ความสามารถทางเทคนิควัสดุสงครามประสบการณ์การรบจริงและการรบรายวันด้วยมีผู้บาดเจ็บล้มตายในหมู่ทหารมีเทคนิคการต่อสู้ของตัวเองและมีความเชื่อของตัวเองที่อิงตามแนวคิดเรื่องเกียรติยศเกือบจะใกล้เคียงกับบูชิโดเลยและนั่นทำให้พวกเขาเป็นเครื่องจักรสงครามบางทีอาชญากรอาจจะเผชิญหน้ากับ BOPE ด้วยความไม่รู้ตัว BOPE เป็นเหมือนสิงโตที่สงบมีความระมัดระวังเฝ้าฝูงและในเวลาเดียวกันก็เป็นสัตว์ดุร้ายที่ปกป้องฝูงของตัวเองจนตายมันเป็นนักล่าที่ไม่ควรถูกท้าทายและโจรก็รู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีและฉันก็อยากจะเสริมว่าหน่วย BOPE ของเมืองริโอเดจาเนโรซึ่งสังกัดอยู่ในกองกำลังตำรวจทหารซึ่งปกติจะเป็นกองกำลังรักษาพลเรือนมีหน่วยที่เทียบเคียงกับหน่วยงานและสังกัดอื่นแต่มีขีดความสามารถในการปฏิบัติการและความรุนแรงเท่ากันหน่วย CORE ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังตำรวจพลเรือนริโอเดจาเนโรเป็นพี่น้องฝาแฝดกันหน่วยเหล่านี้มีความแข็งแกร่งพอๆกันและมีจิตวิญญาณนักสู้และความเสียสละเช่นเดียวกับหน่วย BOPE หน่วยนี้ซึ่งเป็นมาตรฐานในการปฏิบัติการพิเศษทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับหน่วย BOPE ในการเคลียร์และรักษาความปลอดภัยบริเวณเพลิงไหม้ซึ่งเป็นบริเวณอันตรายเช่นชุมชนแออัดและก็อื่นๆและหน่วยนี้มีเจ้าหน้าที่กี่นายคะมีอายุระหว่างเท่าไหร่การทดสอบมีความยากไหมเช่นเดียวกับการทดสอบของ GEO ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเทียบเท่ากับกองกำลังตำรวจในสเปนหรือไม่จำนวนผู้ปฏิบัติงานประกอบไปด้วยหน่วยที่แตกต่างกันไปในแต่ละช่วงเวลาโดยมีอยู่ที่ประมาณ400คนทหารส่วนใหญ่มีความสามารถในการปฏิบัติการในชุมชนแออัดได้หลังจากสำเร็จหลักสูตรปฏิบัติการพิเศษ COESP ซึ่งมีระยะเวลาประมาณ6เดือนและหลักสูตรการปฏิบัติการเชิงยุทธวิธี CAT มีระยะเวลา1เดือนครึ่งนอกจากนี้หน่วยเล็กๆที่เรียกว่าUIT ยังมีความชำนาญในการโจมตีการค้นหาและเทคนิคการจับตัวประกันโดยเฉพาะในกลุ่มที่เล็กกว่าอีกกลุ่มหนึ่งจะอุทิศให้กับภารกิจที่เกี่ยวข้องกับการจัดการกองพันและจะไม่เข้าร่วมการรบเว้นแต่จำเป็นเท่านั้นการทดสอบนั้นยากจริงๆและไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะเทียบเท่ากับการทดสอบของ GEO หรือกลุ่มพิเศษของสเปนทั้งในบราซิลและสเปนกลุ่มพิเศษยังมุ่งมั่นที่จะเป็นเลิศในด้านตำรวจและการสอบเข้าหลักสูตรและเวลาที่จะใช้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องได้รับการปรับให้เหมาะสมตำรวจประจำเมืองบาสมี BOPE ขึ้นชื่อว่าเป็นที่น่าเกรงขามในหมู่ผู้ค้ายาเสพติดทำไมคนคนหนึ่งที่ทั้งมีทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นในการเป็นอาชญากรเนี่ยถึงตัดสินใจมาเป็นตำรวจและยิ่งเป็นเช่นนั้นมากขึ้นไปอีกในหน่วยงานนี้คะ BOPE เป็นหน่วยที่น่าเกรงขามดังที่กล่าวไปก่อนหน้านี้เนื่องจากความสามารถในการต่อสู้ที่เหนือกว่าหน่วยอื่นๆมากในแง่ของความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ผู้ที่จะสมัคร BOPE เข้ามาเพราะอยากทำอาชีพนี้อย่างแท้จริงแต่ผู้ที่จะผ่านเป้าหมายที่เข้าร่วมกองพันอาชีพนี้ได้จะต้องสามารถอดทนผ่านกระบวนการคัดเลือกที่โหดร้ายซึ่งผู้สมัครอาจจะเสียชีวิตได้อาชญากรเข้าร่วมอาชีพนี้เพราะเงินแต่ BOPE ให้โอกาสสำหรับทุกคนคุณคิดว่ายุทธวิธีเทคนิคและขั้นตอนที่พวกเขาใช้ที่นั่นทันสมัยหรือไม่คะและคิดว่าระดับยุทธวิธีในยุโรปมีความก้าวหน้ากว่าหรือไม่ฉันจะให้ความเห็นเกี่ยวกับเทคนิคและขั้นตอนต่างๆโดยอ้างอิงจากคำแนะนำและการฝึกอบรมที่ฉันได้รับมาจาก VOB ในปี 2015 และก็ปี 2019 และการอบรมที่สเปนในปี 2017 2018 และ 2019 เช่นกันหน่วย BOPE ได้พัฒนาหลักคำสอนของตนเองเกี่ยวกับการแทรกแซงในพื้นที่ในเมือง
มืองเนื่องจากสลัมเป็นกับดักที่แท้จริงสำหรับผู้ปฏิบัติงานและเทคนิคที่ใช้ทำให้สลัมมีอัตราประสิทธิผลสูงรวมถึงมีผู้เสียชีวิตเพียงเล็กน้อยด้วยเหตุผลนี้ทั้งหมดฉันจึงสามารถพูดได้ว่าเทคนิคของพวกเขามีความถูกต้องและมีประสิทธิภาพแต่เห็นได้ชัดว่าหน่วยอื่นๆจำนวนมากยังมีกลยุทธ์และเทคนิคที่ประสิทธิภาพเท่าเทียมกันในการก้าวหน้าในพื้นที่ในเมืองแม้ว่า BOPE จะมีมาตรฐานก็ตามและเมื่อพูดถึงกลวิธีของกลุ่มแทรกแซงในยุโรปถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ก็ตามแต่ในความคิดเห็นของฉันเราต้องจำไว้ว่ากลวิธีในช่วงทศวรรษ 1980 และ 1990 ได้พัฒนาไปพร้อมๆกับวิวัฒนาการของอาชญากรรมและการเกิดขึ้นของรูปแบบใหม่ของการก่ออาชญากรรมเมื่อไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมากลวิธีและเทคโนโลยีส่วนใหญ่เน้นไปที่การโจมตีและการปฏิบัติการค้นหาที่เกี่ยวข้องกับตัวประกันและการจับกุมนักโทษที่อันตรายเนื่องจากสิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาเฉพาะตัวของปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในขณะนั้นต่อมาความท้าทายใหม่ของตำรวจก็เกิดขึ้นเช่นการก่อการร้ายของกลุ่มยิฮาดการกราดยิงการเกิดขึ้นของกลุ่มหมาป่าเดียวดายเหตุการณ์ AMOK การเพิ่มของกลุ่มอาชญากรที่มีโครงสร้างทางการทหารและอาวุธหนักขึ้นกล่าวอีกในหนึ่งก็คือเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นซึ่งต้องมีการตอบสนองที่แตกต่างกันและเทคนิคการต่อสู้ในเมืองและประสบการณ์ของ BOPE นั้นสามารถใช้ได้ผลและเป็นประโยชน์ดังนั้นจึงไม่มีเทคนิคใดที่ล้ำสมัยกว่าเทคนิคอื่นมีแต่ความจริงที่แตกต่างกันในแต่ละสถานที่ซึ่งบังคับให้กลุ่มพิเศษต้องสร้างหลักคำสอนของตนเองขึ้นมาเพื่อดำเนินการตามความจริงนั้นฉันเชื่อว่ากลุ่มพิเศษทั้งหมดสามารถแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันได้เนื่องจากอย่างที่เราได้ทราบแล้วว่าประสบการณ์และความเป็นจริงของพวกเขาแตกต่างกันและพวกเขาต้องปรับตัวให้เข้ากับประสบการณ์และความจริงดังกล่าวโดยสามารถแบ่งปันประสบการณ์ดังกล่าวกับหน่วยงานพิเศษอื่นๆได้ซึ่งเทคนิคขั้นตอนหรือหลักคำสอนเหล่านี้อาจใช้ได้ในอนาคตฉันสามารถยืนยันได้ว่า BOPE ได้รับการฝึกอบรมกับหน่วยในยุโรปแล้วและได้แบ่งปันความรู้กับพวกเขาด้วยตัวอย่างเช่นหน่วย RAID ของฝรั่งเศสและ GEO ของเราได้ไปเยี่ยมชม BOPE ในเมืองริโอเดจาเนโรเพื่อฝึกอบรมที่นั่นในทางกลับกันหน่วย BOPE ของริโอเดจาเนโรก็ได้ไปเยี่ยมชม CAE หรือศูนย์ปฏิบัติการอุบัติเหตุของหน่วย Civil Guardเพื่อรับข้อมูลก่อนการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในปี 2016 หรือหน่วย BOPE ของเม็กซิโกซิตี้นำไปเยี่ยมชม GEO เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาบางคนอาจจะจำภาพการโรยตัวของ GEO และ BOPE ที่สำนักงานใหญ่ในเมืองกัวดาราฮาราได้และฐาน BOPE ทั้งหมดมีปัญหาแบบเดียวกันในเนินเขาหรือไม่คะหรือเป็นปัญหาเฉพาะของ BOPE แห่งเมืองริโอเดจาเนโรเท่านั้นความพิเศษของแต่ละหน่วยขึ้นอยู่กับดินแดนของหน่วยตั้งแต่หน่วยที่ปฏิบัติการในป่าฝนอเมซอนไปจนถึงหน่วยที่ปฏิบัติการในพื้นที่ทะเลทรายหรือทาทิงกาหน่วยที่ปฏิบัติการในพื้นที่ท่องเที่ยวแต่ว่าเนินเขานั้นยังมีเฉพาะในเมืองริโอเดจาเนโรเท่านั้นและขอบเขตการปฏิบัติการเป็นของ BOPE หน่วยตำรวจทหารของเรา CORE หน่วยตำรวจพลเรือนโชเก้หน่วยตำรวจปราบจลาจลและหน่วยเล็กๆของ PMER และในบราซิลมีหน่วยตำรวจ BOPE ทั้งหมดกี่หน่วยและหน่วยตำรวจทั้งหมดมีหน่วยอะไรบ้างที่แตกต่างจากหน่วยอื่นๆหน่วยปฏิบัติการพิเศษ BOPE ซึ่งเรารู้จักในสเปนจากภาพยนตร์เรื่อง Elite Squad เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองกำลังตำรวจทหารเมืองริโอเดจาเนโรหรือ PMER อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญก็คือต้องชี้แจงว่ามีหน่วยปฏิบัติการพิเศษจำนวนเท่ากับจำนวนรัฐในบราซิลนั่นก็คือทั้งหมด27หน่วยสำหรับแต่ละรัฐในสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลนอกจากนี้สิ่งสำคัญก็คือต้องทราบว่าหน่วยเหล่านี้ไม่ได้เรียกว่า BOPE ทั้งหมดแต่มีตัวย่ออื่นๆเช่น COE หรือหน่วยบัญชาการปฏิบัติการพิเศษ GATE หรือกลุ่มปฏิบัติการยุทธวิธีพิเศษเป็นต้นนอกจากนี้แล้วBOPE ตำรวจพลเรือนของแต่ละรัฐก็ยังมีหน่วยปฏิบัติการพิเศษของตนเองเช่น CORE ของเมืองซัลวาดอร์เดบาเอีย CORE ของเมืองริโอเดจาเนโรและอื่นๆหน่วยเหล่านี้มีขีดความสามารถเช่นเดียวกับ BOPE แต่มีความสามารถที่แตกต่างกันเนื่องจากบางครั้งอาจจะมีวัตถุระเบิดเครื่องบินและก็อื่นๆนอกจากนี้ตำรวจสหพันธรัฐซึ่งปฏิบัติการทั่วประเทศยังมีหน่วยปฏิบัติการเฉพาะกิจของตนเองก็คือหน่วยบัญชาการปฏิบัติการทางยุทธวิธีหรือ COT
ที่ได้รับการฝึกฝนในสหรัฐอเมริกาจากกองกำลังพิเศษและหน่วยปฏิบัติการทางยุทธวิธีของ FBI หน่วยปฏิบัติการเหล่านี้ทำหน้าที่ปราบปรามการค้ายาเสพติดและอาวุธทั้งในบราซิลและร่วมมือกับหน่วยบังคับใช้กฎหมายในประเทศเพื่อนบ้านแล้วคุณคิดว่าสงครามในเมืองที่เกิดขึ้นในบราซิลจะลามไปสู่ระดับเดียวกันบนท้องถนนในสเปนได้หรือไม่หากไม่ได้นำเอาแบบจำลองอาชญากรรมดังกล่าวมาใช้เมื่อก่อนฉันไม่คิดว่าการสู้รบในเมืองแบบที่เกิดขึ้นในบราซิลจะเกิดขึ้นได้ในสเปนด้วยเหตุผลหลายประการเช่นภูมิประเทศของชุมชนแออัดจำนวนผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่นสูงการค้าอาวุธสงครามที่เป็นแหล่งอาหารของอาชญากรความใกล้ชิดกับประเทศที่มีการรักษาความปลอดภัยต่ำและก็อื่นๆอีกมากมายซึ่งเป็นเรื่องที่ยากที่จะจินตนาการว่าอาชญากรรมประเภทนี้จะเกิดขึ้นซ้ำในสเปนได้แต่ตอนนี้ฉันเชื่อเลยว่าวิธีการกระทำหรือวิธีการดำเนินงานของชาวบราซิลสามารถนำเข้าไปในยุโรปและสเปนและใช้โดยกลุ่มอาชญากรได้ตัวอย่างเช่นฉันเชื่อว่าในเขตห้ามเข้าซึ่งเป็นพื้นที่ที่แยกออกจากสังคมห่างไกลทางวัฒนธรรมและสังคมจากประเทศที่พวกเขาอาศัยอยู่ถูกครอบงำโดยกฎหมายและประเพณีของกลุ่มชาติพันธุ์จากประเทศอื่นหรือถูกครอบงำโดยกลุ่มอาชญากรเช่นที่มีอยู่แล้วในประเทศอย่างฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์หรือเยอรมนีและในบางพื้นที่ในสเปนเป็นไปได้ที่กลุ่มอาชญากรอาจจะรวมตัวกันและดำเนินตามรูปแบบของบราซิลในพื้นที่ประเภทนี้ซึ่งไม่มีรัฐเป็นผู้ค้ำประกันด้านความปลอดภัยจะสามารถเกิดกลุ่มต่างๆขึ้นได้โดยกลุ่มเหล่านี้จะดำเนินการเหมือนที่เกิดขึ้นในบราซิลก็คือมีลำดับชั้นและมีกำลังทหารสามารถเข้าถึงอาวุธได้ปฏิบัติการโดยใช้เทคนิคการกองโจรในเมืองควบคุมพื้นที่ที่พวกเขาตั้งถิ่นฐานในสังคมกลุ่มต่างๆในการยึดครองถนนสาธารณะบังคับให้ประชาชนทำตามความประสงค์ของตนเองเห็นได้ชัดว่าได้รับการสนับสนุนจากการค้ายาเสพติดและอาวุธและไม่มีปัญหากับการเผชิญหน้ากับตำรวจโดยตรงบางทีในสเปนอาจจะเกิดขึ้นได้แต่ยังไม่มีกลุ่มอาชญากรกลุ่มใดก้าวไปสู่ขั้นตอนตั้งรกรากในพื้นที่อย่างเปิดเผยเนื่องจากเงื่อนไขสำหรับพื้นที่นั้นยังคงถูกจัดเตรียมอยู่แต่เรากำลังเข้าใกล้ช่วงเวลานี้โดยหลีกเลี่ยงไม่ได้และฉันกำลังพูดอยู่หลังจากการเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพลเรือน2 นายจาก GEAS และ GAR จากมือพวกค้ายาเสพติดในเรือยนต์ลองพิจารณาว่าในที่สุดแล้วผู้ค้ายาเสพติดในท้องถิ่นเหล่านี้เป็นเพียงกลุ่มอาชญากรที่จัดตั้งขึ้นในแคมโปเดจิบันตาซึ่งจนกระทั่งไม่กี่ปีที่ผ่านมาพวกเขาไม่กล้าเผชิญหน้ากับ FCFE แต่กล้าที่จะโจมตีและคุกคามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพลเรือนและตำรวจมาเป็นเวลาหลายปีแล้วพวกเขาได้สังหารสมาชิกเบนีเมริต้า2 คนโดยใช้เรือเป็นอาวุธในการโจมตีพวกเขาต้องใช้เวลานานแค่ไหนก่อนที่พวกเขาจะตัดสินใจซุ่มโจมตีและยิงเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบด้วยอาวุธได้หากไม่ได้รับการสนับสนุนจากสถาบันและสังคมที่จำเป็นนี่คืออนาคตที่ฉันคาดการไว้ด้วยตนเองในระยะสั้นเนื่องจากไม่มีการดำเนินการใดๆและอัตราการก่ออาชญากรรมก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากคำพูดเหล่านี้ฉันขอแสดงความเสียใจต่อพี่น้อง GAR และ GEAS และกองกำลังป้องกันพลเรือนทั้งหมดตลอดจนครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วคุณคิดว่าตำรวจสเปนควรจะเรียนรู้กลยุทธ์วิธีกองโจรทันสมัยเพิ่มเติมสำหรับการสู้รบที่พวกเขาไม่คุ้นเคยหรือไม่คะซึ่ง BOPE จะสามารถสอนให้ตำรวจสเปนได้ไหมไม่ใช่ว่าฉันเชื่อแบบนั้นหรอกนะแต่ควรจะเป็นแบบนั้นเลยล่ะตามที่ฉันได้กล่าวไว้ในคำถามก่อนหน้านี้เลยเทคนิค BOPE เป็นหลักคำสอนของตัวเองที่ใช้ได้ผลในการรบเช่นเดียวกับหน่วยปฏิบัติการอื่นๆอีกมากมายนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันเชื่อว่าการแลกเปลี่ยนความรู้ในระดับนี้จึงมีความสำคัญทั้ง2 ทางกองกำลังปฏิบัติการพิเศษของเราควรได้รับการสนับสนุนไม่เพียงแต่จาก BOPE เท่านั้นแต่ยังรวมถึงหน่วยต่างๆที่กำลังอัปเดตความรู้ตามประสบการณ์ด้วยจากมุมมองที่เป็นกลางและเป็นตัวอย่างหากฉันต้องฝึกฝนในปีต่อๆไปฉันจะทำอย่างไม่ต้องสงสัยเลยกับกองกำลังอิสราเอลและยูเครนฉันจะดึงข้อมูลข่าวกรองและประสบการณ์ทั้งหมดจากสงครามสมัยใหม่ทั้ง2 ครั้งที่จมอยู่กับความขัดแย้งที่ไม่สมดุลมาใช้เพื่อปรับความรู้และการแทรกแซงในสลัมของริโอเดจาเนโรโดยตอนนี้โลกเป็นอย่างไรกันบ้างซึ่งทุกวันนี้กลายเป็นสนามรบที่ช่องโทรทัศน์ปกปิดความจริงของความขัดแย้งด้วยอาวุธระหว่างแก๊งค้ายาที่เป็นคู่แข่งกับตำรวจพวกเขาควบคุมสลัมได้อย่างไรและสมาชิก BOPE รู้สึกอย่างไรบ้างเมื่อเข้าไปในตรอกซอกซอยต่างๆเมืองริโอเดจาเนโรหรือที่ผู้ประกอบการบางรายเรียกกันว่านรกแห่งจาเนโรเป็นเมืองที่สวยงาม
แต่เต็มไปด้วยความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่ร่ำรวยกับพื้นที่ที่ยากจนพื้นที่ปลอดภัยกับพื้นที่ไม่ปลอดภัยก็ตามรวมถึงพื้นที่เลบรอนอิปาเนมาและโคปาคาบาน่าที่แตกต่างจากชุมชนแออัดส่วนเนินเขาที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักนั้นยังมีความคล้ายกับเมืองมากกว่าชุมชนควรสังเกตว่าเนินเขาเช่นเนินเขาในกลุ่มอัลเลเมาประกอบไปด้วยเนินเขา13แห่งมีผู้อยู่อาศัย 80,000 คนหรือคอมเพล็กซ์ดามาเร่ 120,000 คนรวมแล้วยังมีผู้อยู่อาศัยประมาณ 1,300,000 คนในเนินเขา752แห่งและเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ทุกคนจะเป็นอาชญากรในเนินเขาที่ซึ่งสถานะเดิมจะถูกสร้างขึ้นระหว่างอาชญากรและพลเมืองบางคนอยากครอบครองเนินเขาในขณะที่บางคนพยายามไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวเองในเนินเขายังมีชนชั้นแรงงานจำนวนมากแล้วก็คนธรรมดาจำนวนมากแม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ออกมาจากสภาพแวดล้อมนั้นและทำหน้าที่ในกองกำลังรักษาความปลอดภัยต่างๆแต่ก็เป็นความจริงที่กลุ่มอาชญากรต่างๆได้ครอบงำพื้นที่เหล่านี้ที่ไม่มีอำนาจของรัฐอยู่เลยมีกรณีของคนที่บ้านถูกผู้ค้ายาเสพติดครองพวกเขาเรียกเก็บภาษีปฏิวัติสำหรับการอาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นพวกเขาจ่ายเงินสำหรับบริการที่ควรจะได้รับจากรัฐฟรีด้วยซ้ำหรือแม้แต่กลุ่มที่นอกจากจะควบคุมกิจกรรมที่ผิดกฎหมายแล้วยังเข้าควบคุมกิจกรรมที่ถูกกฎหมายเพื่อฟอกเงินและเพิ่มความนิยมในเนินเขาอีกด้วยงานเต้นรำแบบฟังในเนินเขาส่วนใหญ่ได้รับการสนับสนุนโดยอาชญากรและคุณก็จะเห็นปืนและปืนไรเฟิลอยู่ทุกที่และก็ยังมีการค้ายาเสพติดอย่างมากมายอีกด้วยฉันจำได้ว่าตอนที่ไปเยี่ยมอพาร์ตเมนต์ของสมาชิก BOPE เขาได้แสดงให้ฉันเห็นว่ามุมหนึ่งของถนนมีตำรวจเฝ้าอยู่ส่วนอีกมุมหนึ่งยังมีสมาชิกจากกลุ่มต่างๆยึดครองพื้นที่อยู่โดยแต่ละกลุ่มห่างกันเพียง150 เมตรเท่านั้นและเขายังได้แสดงให้ฉันดูอ่างอาบน้ำที่คนทั้งครอบครัวใช้หลบภัยเมื่อเกิดการปะทะกันเพราะกลัวว่าจะมีกระสุนลูกหลงในวันนี้นักรบผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ก็ได้เกษียณอายุราชการในพื้นที่ภูเขาเพื่อพักผ่อนอย่างสงบแล้วปัญหาหลักในสลัมคืออะไรคุณคิดว่าเป็นตำรวจหรอซึ่งไม่ใช่เลยปัญหาหลักก็คือสงครามระหว่างกลุ่มอาชญากรสงครามยังเปิดเผยที่ใช้ปืนไรเฟิลจู่โจมระเบิดมือปืนกลหนักและปืนไรเฟิลซุ่มยิงระหว่างกลุ่มอาชญากรต่างๆโดยเฉพาะในเมืองนี้นี่คือสงครามระหว่างกลุ่ม CV TCP และ ADA กลุ่มต่างๆทำสงครามกันเองเพื่อแย่งชิงหรือปกป้องดินแดนโดยใช้กำลังทหารทั้งหมดความชั่วร้ายทั้งหมดนี้ลักพาตัวทรมานประหารชีวิตโดยไม่รู้สึกละอายต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นและนี่ก็คือปัญหาอีกประการหนึ่งประชาชนพลเรือนจะถูกจับตัวไปในพื้นที่ที่พวกเขาต้องปฏิบัติตามคำสั่งของพวกอาชญากรหากต้องการมีชีวิตรอดบางทีกระสุนลูกหลงสามารถฆ่าญาติสนิทได้ทุกเมื่อคนหนึ่งยังอาจจะถูกบังคับให้เข้าร่วมกลุ่มอาชญากรหรือที่วันหนึ่งพวกเขาอาจจะสามารถยิงหัวคุณได้ง่ายๆเพราะพวกเขาเข้าใจผิดคิดว่าคุณเป็นอาชญากรคู่แข่งและวิธีที่ตำรวจและทหารของริโอเดจาเนโรจัดการกับปัญหานี้คำตอบที่ชัดเจนก็คือหน่วยปฏิบัติการพิเศษและหน่วยแทรกแซงมีการพยายามแก้ไขปัญหาอาชญากรรมนี้หลายครั้งรวมทั้งให้ประชาชนอยู่ใกล้ชิดกับตำรวจและตำรวจก็ลาดตระเวนเป็นประจำโครงการหน่วยตำรวจสงบสติอารมณ์หรือ UPP ก็ได้เกิดขึ้นจริงโดยตำรวจเหล่านี้ก็ตั้งอยู่ในใจกลางสลัมซึ่งมีจุดประสงค์เพื่อรับประกันความปลอดภัยในขณะเดียวกันก็เข้าถึงประชาชนด้วยอย่างไรก็ตามเมื่อถึงเวลาผ่านไปเนื่องจากขาดแคลนทรัพยากรหน่วยเหล่านี้จึงเริ่มเสื่อมถอยลงและท้ายที่สุดก็ถูกกำจัดโดยกองกำลังของกลุ่มอาชญากรนั่นเองจากทั้งหมดนี้มีเพียงวิธีเดียวที่จะรักษาโรคที่เรียกว่ากลุ่มอาชญากรได้และ BOPE ถือเป็นวิธีการรักษาและดำเนินการผ่าตัดชั่วคราวแบบเจาะจงในฟาเวลาสโดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษเช่น BOPE และ COIE ร่วมกับหน่วยแทรกแซงอื่นๆเช่นโชเก้หน่วยปราบจลาจลกองพันสุนัขปฏิบัติการหรือ BAC หรือกลุ่มเฉพาะจากกองพันตำรวจทหารทั่วไปถือเป็นวิธีการรักษาเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มอาชญากรแพร่กระจายไปยังพื้นที่อื่นๆของเมืองริโอเดจาเนโร BOPE ของเมืองริโอเดจาเนโรดำเนินการยังไงบ้างประการแรกหน่วยข่าวกองเพื่อจุดประสงค์นี้พวกเขาทำงานเฉพาะของตนเองที่สามารถแทรกซึมเข้าไปโดยสวมชุดธรรมดาทำการลาดตระเวนตามจุดต่างๆในสลัมวิเคราะห์อาชญากรและโหมดการใช้ชีวิตของพวกเขาตั้งจุดเฝ้าระวังเพื่อตรวจสอบเส้นทางเข้าและออกงานเฉพาะของกองพันเองซึ่งทำให้เป็นงานที่พิถีพิถันและเป็นมืออาชีพ
ประการที่ 2 ด้วยหน่วยเฉพาะทางของพวกเขาซึ่งบางหน่วยมีความเชี่ยวชาญด้านการรื้อถอนบางหน่วยก็มีความเชี่ยวชาญด้านการขนส่งเพื่อให้แน่ใจว่าสามารถเข้าถึงพื้นที่ที่ปฏิบัติการและหาทางออกได้อย่างปลอดภัยมั่นคงและยาวนานพวกเขาจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายวิศวกรรมของตนเองโดยได้รับมอบหมายให้เคลียร์สิ่งกีดขวางการเข้าถึงสลัมซึ่งเป็นสิ่งกีดขวางที่ทำมาจากปูนซีเมนต์แล้วก็คานซึ่งอาจจะขัดขวางแม้แต่ยานเกราะก็ต้องผ่านไปได้ประการที่ 3 ด้วยบริษัทปฏิบัติการพวกเขายังมีปืนไรเฟิลตั้งแต่บริษัทไปจนถึง DELTA บริษัททั้ง4มีบุคลากรที่มีหลักสูตร CAT หรือ COESP โดยส่วนใหญ่มาจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองทัพทหารปืนไรเฟิลนาวิกโยธินทหารร่มและมีประสบการณ์การรบมากมายและพวกเขาเหล่านี้ก็คือผู้ที่กระจายไปในหน่วยลาดตระเวนและมีหน้าที่รับผิดชอบในการปฏิบัติการภารกิจโดยการรุกรานของชุมชนแออัดทั้งทางบกและทางอากาศราวกับว่าเรากำลังพูดถึงเมืองในอัฟกานิสถานเลยประการที่ 4 ด้วยหน่วยแทรกแซงทางยุทธวิธีหรือ UIT พวกเขาดำเนินการผ่าตัดที่จำเป็นเพื่อบรรลุภารกิจไม่ว่าจะเป็นการปล่อยตัวประกันภารกิจซุ่มยิงหรือการโจมตีทางยุทธวิธีที่อันตรายอย่างยิ่งภารกิจของพวกเขาโดยทั่วไปเกี่ยวข้องกับการแทรกซึมเข้าไปในพื้นที่ที่มีอาชญากรจำนวนมากเข้าถึงสถานที่เฉพาะและกำหนดขอบเขตความปลอดภัยจากนั้นจึงดำเนินการค้นหาแล้วก็จับกลุ่มจากนั้นพวกเขาจะทำลายหรือยึดยาเสพติดและอาวุธและก็หลบหนีไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในสถานที่ที่มีอาชญากรไปปะปนกันในมุมหนึ่งส่วนพลเมืองจะไปซื้อขนมปังที่อีกมุมหนึ่งแต่สิ่งที่ทำให้เหล่านักรบสามารถเอาชีวิตรอดในตอกซอกซอยที่สับสนวุ่นวายในชุมชนแออัดได้นั่นคืออะไรและสิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างจากคนอื่นๆก็คือจิตวิญญาณนักสู้ที่รวมอยู่ในคำสั่งของพวกเขานั่นเองซึ่งมีคำสั่ง10ประการก็คือ 1. การรุกรานที่ถูกควบคุม 2. การควบคุมอารมณ์ 3. วินัยที่ตระหนักรู้ 4. Espirito de Corpo จิตวิญญาณแห่งร่างกาย 5. ความยืดหยุ่น 6. ความซื่อสัตย์ 7. ความคิดริเริ่ม 8. ความภักดี 9. ความเป็นผู้นำและ 10. ความเพียรพยายามและนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของเอดูอาราโดเจ้าหน้าที่ตำรวจแห่ง BOPE ค่ะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคะได้สาระกันบ้างไหมมาแสดงความคิดเห็นกันได้และหากชื่นชอบการเล่าเรื่องในช่องนี้นะคะก็สามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันรวมถึงกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ